โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินเดินหน้าขึ้นอีกขั้นนะครับเมื่อทาง CP และเอเชียเอราวันได้มีการจัดโบกี้จำลองให้กับประชาชนได้สัมผัสจริงที่งาน EEC Expo 2025 ในขณะเดียวกันอัยการสูงสุดได้อนุมัติร่างสัญญาฉบับใหม่แล้วถือเป็นสัญญาณบวกครั้งสำคัญที่ทำให้โครงการใกล้ความจริงยิ่งขึ้นรายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ทาง Up Future Channel ได้เลยครับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินกำลังกลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งนะครับทั้งนี้จากความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของทั้ง2ด้านในเวลาเดียวกันสำหรับด้านแรกนะครับเริ่มต้นกันที่ CP และเอเชียเอราวันได้มีการนำโบกี้รถไฟความเร็วสูงจำลองมาเปิดให้ประชาชนได้ทดลองนั่งพร้อมกับระบบเสมือนจริงที่จำลองความเร็วถึง250กิโลเมตรต่อชั่วโมงในงาน EEC Expo 2025 ที่ศูนย์ประชุมไบเทคบางนาซึ่งบรรยากาศนะครับก็เต็มไปด้วยผู้คนที่สนใจไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนนักธุรกิจและรวมถึงประชาชนทั่วไปที่ต้องการเห็นอนาคตของการเดินทางด้วยตัวเองซึ่งนี่ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าขณะนี้โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินกำลังเตรียมตัวเดินหน้าต่อไปสำหรับความสำคัญของการจัดแสดงครั้งนี้นะครับไม่ได้มีเพียงการดึงดูดความสนใจของประชาชนแต่ยังเป็นการส่งสารไปถึงนักลงทุนจากทั่วโลกที่เข้าร่วมงาน EEC Expo 2025 ซึ่งถือเป็นเวทีใหญ่ที่นำเสนอโครงการยุทธศาสตร์ของประเทศไทยในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC ซึ่งการได้เห็นโบกี้จำลองต่อหน้าต่อตาแบบนี้นะครับทำให้เกิดความเชื่อมั่นว่าตอนนี้ประเทศไทยกำลังจริงจังกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่และก็พร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางโลจิสติกและรวมถึงการคมนาคมในภูมิภาคในขณะที่อีกด้านหนึ่งครับข่าวดีก็มาจากฝั่งการบริหารจัดการของโครงการนะครับเมื่อสำนักงานอัยการสูงสุดได้มีการตรวจสอบและเห็นชอบร่างสัญญาฉบับใหม่แล้วกว่า 95% ซึ่งก็คือสัญญาณที่บ่งชี้ว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินที่เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าล่าช้ากำลังขยับเข้าใกล้ความจริงมากยิ่งขึ้นโดยการแก้ไขสัญญาในครั้งนี้นะครับได้มีการปรับโครงสร้างการชำระเงินของภาครัฐจากการจ่ายก้อนใหญ่เมื่อสร้างเสร็จมาเป็นการทยอยจ่ายตามความคืบหน้าของงานก่อสร้างรวมวงเงินไม่เกิน 149,650 ล้านบาทซึ่งการปรับเปลี่ยนดังกล่าวนะครับช่วยให้รัฐประหยัดดอกเบี้ยได้มากกว่า 24,000 ล้านบาทซึ่งถือเป็นผลลัพธ์ทางการเงินที่ชัดเจนและรวมถึงมีนัยสำคัญต่อการลงทุนของประเทศและนอกจากนี้นะครับทางอัยการสูงสุดยังได้มีการเสนอเงื่อนไขเพิ่มเติมเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของรัฐให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการให้เอกชนจ่ายค่าสิทธิ์การเดินรถ Airport Rail Link งวดแรกในทันทีเมื่อเซ็นสัญญาแทนที่จะทยอยผ่อนชำระตามกำหนดเดิมและนอกจากนี้นะครับรวมถึงการบังคับให้ต้องมีหนังสือค้ำประกันจากธนาคารหรือว่าแบงก์การันตีครอบคลุมค่าสิทธิ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นซึ่งเงื่อนไขเหล่านี้นะครับช่วยให้รัฐมั่นใจได้ว่าจะได้รับผลประโยชน์ที่ควรได้รับและลดความเสี่ยงภาระทางการเงินที่จะตกอยู่ฝ่ายรัฐฝ่ายเดียวซึ่งขั้นตอนต่อไปจากนี้นะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.จะต้องหารือร่วมกับเอกชนเพื่อตรวจสอบรายละเอียดและรวมถึงเคลียร์ประเด็นที่ยังติดค้างพร้อมกับมีการทบทวนหัวข้อสำคัญทั้ง5ด้านของสัญญาก่อนจะนำเข้าสู่การพิจารณาของบอร์ด EEC ในเดือนกันยายนและตามมาด้วยคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติในขั้นตอนสุดท้ายนะครับซึ่งหากทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นมีความเป็นไปได้สูงว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินจะได้ลงนามสัญญาฉบับใหม่ภายในปีงบประมาณนี้ซึ่งเมื่อเราพิจารณาทั้ง2เหตุการณ์พร้อมกันนะครับทั้งการเปิดโบกี้จำลองในงาน EEC Expo 2025 และรวมถึงการที่อัยการสูงสุดไฟเขียวร่างสัญญาฉบับใหม่สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินกำลังเดินหน้าต่อไปสำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนะครับถือเป็นเมกะโปรเจกต์ด้านคมนาคมที่สำคัญที่สุดโครงการหนึ่งของประเทศไทยโดยมีระยะทางรวมประมาณ220กิโลเมตรเชื่อมต่อระหว่างสนามบินดอนเมืองสนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินอุตภเปาโดยตลอดเส้นทางนะครับออกแบบให้รถวิ่งด้วยความเร็ว250กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงสุวรรณภูมิถึงอุตภเปาและจำกัดความเร็ว160กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงดอนเมืองถึงสุวรรณภูมิทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยและการใช้งานร่วมกับระบบรางในเมืองโดยเป้าหมายของโครงการนะครับคือการลดเวลาการเดินทางระหว่างกรุงเทพมหานครและเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ให้ไม่เกิน1ชั่วโมงโดยเส้นทางดังกล่าวนะครับมีสถานีหลักทั้งหมด9สถานีได้แก่ดอนเมืองสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร
สถานีมักกะสันสถานีสุวรรณภูมิสถานีฉะเชิงเซาสถานีชลบุรีสถานีศรีราชาสถานีพัทยาและสถานีอุตภเปาซึ่งโครงข่ายดังกล่าวนี้นะครับไม่เพียงแต่เชื่อมต่อทั้ง3สนามบินเท่านั้นแต่ยังเป็นการเชื่อมโยงพื้นที่เศรษฐกิจและท่องเที่ยวสำคัญของภาคตะวันออกเข้าไว้ด้วยกันซึ่งจะเป็นการช่วยผลักดันให้ภูมิภาคนี้กลายเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์การบินและรวมถึงการลงทุนระดับโลกอีกด้วยโดยโครงการนี้นะครับมีการใช้งบประมาณกว่า 224,544 ล้านบาทโดยภาครัฐนะครับเป็นผู้ลงทุนเต็ม 100%ผ่านรูปแบบการร่วมลงทุนแบบ PPP Net Cost ในระยะเวลา 50 ปีซึ่งแบ่งเป็นช่วงก่อสร้างประมาณ 5 ปีและช่วงเดินรถและบำรุงรักษาประมาณ 45 ปีพร้อมทั้งบูรณาการการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีหรือว่า TOD โดยเฉพาะในพื้นที่มักกะสันและศรีราชานะครับเพื่อสร้างโอกาสด้านพาณิชย์และการพัฒนาเมืองควบคู่กันไปและเมื่อโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินเสร็จสมบูรณ์นะครับนี่จะไม่ใช่เพียงระบบคมนาคมใหม่ที่รวดเร็วและทันสมัยเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่นี่คือการสร้างการเชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพถึงอุตภเปาแบบไร้รอยต่อที่แท้จริงโดยการเดินทางจากเมืองหลวงสู่ชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกนะครับจะใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนโฉมวิถีชีวิตและการทำงานของผู้คนอย่างสิ้นเชิงโดยความสะดวกในการเดินทางนะครับจะสามารถดึงดูดทั้งการลงทุนการท่องเที่ยวและรวมถึงการขยายตัวของเมืองโดยเฉพาะในพื้นที่รอบสถานีทั้ง9แห่งนะครับโดยพื้นที่รอบสถานีจะได้รับการพัฒนาเชิงพาณิชย์และกลายมาเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจย่อยตามจุดต่างๆของเส้นทางไม่ว่าจะเป็นฉะเชิงเซาชลบุรีศรีราชาหรือว่าพัทยานะครับซึ่งจะเชื่อมโยงเข้ากับโครงการ EEC ได้อย่างเป็นระบบนี่จึงไม่ใช่แค่โครงการคมนาคมแต่คือการสร้างโครงข่ายอนาคตของประเทศไทยที่เชื่อมโยงเมืองศูนย์กลางเศรษฐกิจและรวมถึงสนามบินหลักของประเทศทั้ง3แห่งเข้าด้วยกันเพื่อยกระดับประเทศให้ก้าวสู่ความเป็นศูนย์กลางระดับภูมิภาคอย่างแท้จริงซึ่งสัญญาณจากภาคเอกชนและภาครัฐที่กล่าวมาข้างต้นนะครับแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าณเวลานี้โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินกำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่มั่นคงมากขึ้นซึ่งนี่ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างระบบคมนาคมใหม่เพื่อเชื่อมโยงสนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิและอุตภเปาเท่านั้นแต่ยังเป็นการสร้างอนาคตใหม่ของเศรษฐกิจไทยที่จะเปิดประตูการลงทุนเชื่อมโยงผู้โดยสารและรวมถึงเป็นการยกระดับศักยภาพของประเทศไทยให้ทัดเทียมกับศูนย์กลางการเดินทางระดับโลกอีกด้วยครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับความคืบหน้าของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง Up Future Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ